เราไปสบายดีพี่น้องสบายดีสุหมองสุบอนสบายดีถามผู้เบิงถามผู้ส้มเด้อมื้อนี้ไก่บ่ได้ถ่ายคลิปเลยพี่น้องไก่นอนพี่น้องง่วงนอนลายไก่เลยนอนทางก็ตื่นนี่แหละไก่ก็สิออกไปเบิ่งเยี่ยมยามเบิ่งเนาะอยู่โนนสูงเขาเจ้ามีหยังแหน่เนาะพ่อเขาเจ้าเห็นยังอยู่โนนสูงน่ะเท่าเราไอ้พ่อข้าก็มาพี่น้องนี่รถเป็นห้าก็มาจอดแล้วพ่อข้าก็มาไก่ก็กำลังเสียออกไปพี่น้องพ่ออีกเนี่ยฮะเขาอย่างนะมาพี่น้องตามไปพี่น้องมาหดหน้าเลยสบายดีพี่น้องไปเอ้ยที่ความตายแล้วสบายดีพี่น้องเป็นจากความตายแล้วเมื่อคืนเนี่ยไม่นอนหลังจากไม่นอนตั้งคืนทั้งไอ้ไก่ทั้งอันนี้ทั้งแม่น้องเท่นทั้งน้องไก่พี่น้องแม่น้องเท่นมากับตันแค่ยังจังบ่นอนไม่ยังบ่ได้นอนนั่งเล่นซ้ำหัวเข่ากันเบิ่งแขกไงเนาะนั่งเล่นซ้ำหัวเข่ากันเบิ่งแขกนี่แหละแขกแล้วเป็นคู่กันเขาเป็นเจ้าภาพเขาก็ต้องดูแลแขกเหรอน้องเท่นมันพอที่พาไปใช้เนาะพาไปหาเพิ่นหัวเฮ้ยอย่าตอดนะปะมัวสิงงเลยผู้ใดจริงผู้ใดอย่าตอดบ่จักนี่ลืมมาแล้วคืนนี้เจอกันแน่เนาะตื่นสิบ่ไปเหรอตื่นเอาแล้วเอาก็ตื่นมันมีความตายกันบ่รู้หัวเปย์เสร็จอาจารย์น่ะเขาเนี่ยเงเอ้ยสุกเต็มถุงนะสุกเต็มถุงแล้วส่วนเขาเห่าก็ยังเคี้ยวยังถอดเขาหน้าโน่นนี่ดำน้ำลังเลยเนาะมันก่อยมันเลยบกอยอ่ะพอดีฟ้าคึมอะไรกล้วยกินงัวกินจัดนี่ก็บอกคืนบอกงามผมสั่งมานำทีมมาเลยผมสั่งมาก่อนไปกินกับน้ำลังกับพอดีอยู่สิได้เกี่ยวอยู่บ่พี่น้องเอ้ยหันไปพี่น้องมึงดูห้ำเขาหน้าโน่นเนี่ยพี่น้องไอ้เขาหน้าโน่นมันฝนบ่ตกอีกเนาะฝนตกสิได้เกี่ยวอีกดอกก็มันบ่ตกแห้งมันก็ยังสุ่มอยู่เด้อที่แรกเนี่ยมันกำลังม่านเลยบุยเนาะนี่ไหนที่แรกจะมาไปวุ้นเสืองเฮือกันเลยเกี่ยวเด้ถ้าไม่วุ้นเสือกันเลยเกี่ยวก้างพี่นี่บุญเสืองเฮือเหมือนใดเมื่อวานหมดเลยมื้อนี้ไปทางป่าเพชรมันจะจ่ายมันก็มีน่ะช้างอยู่บนเละมาเจาะเบิ่งอันนี้พี่น้องมองจอนพรมองลุงมองลงอยู่เราสำหรับเขาจะจอนพรจอนพรบอกกองพรจอนพรมันเป็นไหนยังวะพังพรนี่ดิแต่ไรเนี่ยพังพรนะจอนพรแต่ว่านี่ภาษาลาวเขากะบอลนีพอเขากะเขาเรียกว่ากองพรกองพรเถาพอพี่น้องมาเจาะมายังมึงเอาน้ำกัดน้ำมาถือไว้กันพวกงัวพวกควายเขาไม่เหยียบนะชาซาวสิงแล้วเนาะทุกอย่างครับ
น้ำติ้วอืดไว้ น้ำคลองอุ้มน้ำคลองนี่ เป็นน้ำทองไม่ไม่เป็น เมื่อวานนี้เราอดบ่ได้เราอดบ่ได้อีพรเห็นอีพรตอนย้อนนี่ไปหาเรื่องเห็นอีพรหายเอาก็หายอีพรอีกเข้ามาตอนเมื่อวานนี่นะตอนอยู่นี่เนี่ยตอนจูดนะอีพรหายอยู่เสร็จคือเอาแล้วอ่ะเราอยู่ข้างๆอีพรเราหายน้ำอีพรบัดนี้ ถ้าเอาน้ำอึไว้พี่น้องยันสัตว์ซาว่าสิ่งเขามารบกวน งัวผูกกล้วยมันเหยียบ มาเหยียบเนาะพอเฮากะสิตั้งแจกตรงกับวัน วันที่เจ็ด วันที่7วันพุธพี่น้อง เขาแผ่ไปจุบใจไก่เขาแผ่เองแล้ว ขอแผ่ปัจจุปัจจัยนำเด้อพี่น้องผู้ใดมีใจบุญใจศรัทธากะ ติดต่อมา น้ำเถาโพ อืม ทำบุญกับเถาโพ ทำบุญกับ ทำบุญกับพอลุงกับพอผมมาฟังเล่า พอบ่าวฝั่งลาว แล้วก็ลูกเบาไก่นั่นแหละ ลุงเบาไก่นี่แหละพี่น้อง เนี่ยเต้ แต่ถ้า10 บาท20 บาทก็ว่ากันไปเนาะ แม่พี่น้องก็ติดต่อทางเบาไก่เข้ามา อื เนาะ มติดต่อมาทางไก่ก็ได้พี่น้อง มันเริ่มงานตั้งแจกวันที่เจ็ด ตั้งแต่วัน ตอน ที่ เช้า 7โดย วันที่8ตอนเช้าตักบาทพี่น้อง แม่นละตอนเช้าวันที่8ที่ได้ตักบาทเนาะ แม่ ทำบุญ จบพิธีเฮา จบพิธีก็ทีเหลือจบพิธีแล้วก็ให้ลูกๆและนั่นแหละพักผ่อนร่างกายแบบนี้เบิ่งแม่น้องเท่นน่ะตาสิปิดไปทันด่าพี่น้องครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ ตาตูบตาบวมนะ แต่ตัวทุกคนเจอควรถูกอยาก มือขาดเด้อ อดหลับอดนอนเนาะ นี่มันเป็นเดียวมันบางเสื้อนี่ก็จะเอาท่านอื่นข้าวคนจันทร์มาขายเลย อืมแฮเล่าเลยนะ ล้างแห้งเลย ลูกแฮเนาะ ล้างแห้ง อันนี้ขอบวิทยุเล่านะ อืม นี่ขอบวิทยุนะสิแม่นบ่ครับ แม่นและวิทยุนะครับ วิทยุแล้วก็รับจอนบำ4 3 โมงกว่าโอ้ยพังจนไฟลุกเพิ่งเติบมันก็จะไว้ข้างล่างเนาะ อืม ถ้าพอเราหมักฟังวิทยุนะพี่น้อง อืม เราก็เลยบ่ให้เปิดในธรณีการแซงเขาบ่ให้เปิดเมื่อวานนี่ อืม เขาเจ้าก็บ่เปิด อืม เปิดวิทยุน้อยแท้ในขางอันนี้ หางเม่น เพิ่น นะครับ ทางเม่นห้องเม่นเพิ่นเดี๋ยวก็เปิดมาให้ปกติมันก็เป็นประเพณีเนาะเปิดธรณี แม่น แต่ว่าห้องบ่มักนะเถาหิตามแก้เถาโพเนาะ พอลุงเพิ่นบ่มักเนาะ พอลุงเพิ่นมักเถาโพเพิ่นมักวิทยุ วิทยุน้อย นี่น้อยทานินแหละพี่น้อย นั่นแหละอ้อยอ้อย เป็นมันก็ฟังอยู่เที่ยงหน้าน้อยเพิ่นนั่นแหละ แม่ ประจำเนาะ จำนี่น้อย นี่น้อยเพิ่น ไป นั่ง ไกลมากก็สิเห็นดอกเพิ่นนั่งในตารางแหละ ช่วงนี้นึกภาพยังเห็นเลย แม่นบ่ ของเราบ่ได้ไปใส่เนาะหนังอยู่ในเที่ยงหน้า ไปเลยก็สุดเป็นธรรมดาแหละ เป็นเทวดาอยู่บนฟ้าพี่น้องนี่
งดูมันมีแต่อันนี้เลยเพื่อดินนะเขตใดอ่ะทางนี้ทางใต้นี่เขตใด อันนั้นวันนั้นของกันตาน้อยก็มี อืม ให้เราห้าวคือมันที่อยากได้ อืม เขียพูด ซ้อมขึ้นกับมันนี่ แม่นสองคืนทางวันนี้ ใต้3ยิง4เลยด้วยใต้4ยิง3ใต้3ยิง4คนยิงน้ำ4 อีหยังสายสามยังสี่ ว่ากับมือเผาเนาะทำบุญเลยค่ะ อ๋อ ยิงน้ำ4 เอออันนี้ผู้ชายเนาะอืม ว้ายมาต้องทานหรอกเอ้ยมาเบิ่ง ปะเนาะใช่คลิปนี้ก็จบลงไปสมินแล้วพี่น้องผู้ใดมีแต่ถ่ายเห็ดบุญนำลุงเนาะก็มาติดต่อมาไกลได้บ่ได้บังคับกันเพื่อนได้เนาะ โมกับคุณดวงหนาเด้อแล้วก็ เนาะ ขอบโมกับคุณถูกกำลังใจเนาะให้อยู่ดีแมงเบ่สุขูทุกคนนั่นแหละแล้วก็ร่ำรวยพวกกันใหม่คลิปหน้าสบายดีพี่น้องไปแล้ว สบายดี